สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่พูดพามาชมดอกระฆังแก้วค่ะดอกระฆังแก้วเป็นดอกไม้แห่งเทพนิยายเป็นไม้เถาล้มลุกเชื่อกันว่าเป็นดอกไม้นำโชคนำความรักมาให้กับผู้ปลูกค่ะมีกลิ่นหอมละมุนหอมอ่อนๆปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายดอกเป็นช่อสีขาวนวลอมชมพูดอกมีลักษณะเหมือนระฆังพบได้ทั่วไปในป่าสนป่าผลัดใบหรือป่าเบญจพรรณค่ะสามารถปลูกได้ด้วยการเพาะเมล็ดหรือการใช้เง่านะคะดินที่เหมาะสำหรับการปลูกคือดินร่วนชื้นมีสารอาหารอุดมสมบูรณ์หรืออาจจะมีกรดเล็กน้อยก็จะยิ่งดีมากค่ะการดูแลไม่ยากเลยรดน้ำเป็นประจำอย่าให้ดินแห้งและระวังอย่าให้ดินชื้นมากเกินไปชอบแสงแดดรำไรจึงนิยมปลูกใต้เงาร่มของต้นไม้ใหญ่ๆค่ะแต่ก็ให้มีแดดส่องถึงด้วยนะคะไม่เช่นนั้นก็จะออกดอกน้อยหลีกเลี่ยงการปลูกในที่แจ้งและแสงแดดแรงเกินไปค่ะใครที่ชื่นชอบต้นไม้พันธุ์เล็กเลี้ยงง่ายและออกดอกง่ายดอกดกงามอย่าลืมมองหาต้นระฆังแก้วมาลองปลูกกันดูนะคะมือใหม่ก็เลี้ยงได้ค่ะฟังเพลงเพาะๆกันต่อไปเลยนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆลำดับกูดๆและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย